หากคุณไม่ยินยอมนะตรงนี้ผมจะได้ให้ปางปงทำการอายัดบัญชีทางการเงินและทรัพย์สินของคุณไว้ก่อนอายัดไปโลดพี่มันมีอยู่ 3,200 กว่าบาทพี่อายัดไปเลย คุณเป็นดีเอสจริงเปล่าเพราะผมเป็นผู้จัดการไซเบอร์ผมไม่ได้รู้ว่าคุณดีเอสครับไม่เข้ากล้องเลยครับเอ้าทำไมปากคุณตำรวจไม่ขยับเขินนะเดอันนี้แก๊ง call center เป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมที่เราเรียกว่า scammer ซึ่งทำงานด้วยการเที่ยวหลอกเอาเงินชาวบ้านแบบไม่เลือกหน้ามันขยายใหญ่โตและพัฒนาเทคนิคการหลอกมาตลอดหลายปีแต่ช่วงหลังๆมานี้ดูจะหนักขึ้นเป็นพิเศษขบวนการ scammer ไม่ได้ระบาดแค่ในไทยแต่ระบาดไปทั้งภูมิภาคอาเซียนรวมไปถึงจีนล้วนเจอปัญหาแบบนี้ทั้งสิ้นทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าทำไมถึงจัดการแก๊งพวกนี้ไม่ได้สักทีจะตอบคำถามนี้ได้ก็ต้องไปดูที่ศูนย์บัญชาการใหญ่ของพวกมันซึ่งส่วนหนึ่งตั้งอยู่ตามจุดเหล่านี้คำตอบที่หลายคนอาจมองข้ามไปหรือคิดไม่ถึงนั่นก็คือรัฐประหารในเมียนมาเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021Militer di Myanmar dan Papua sama saja Tak puas serang warga dan tak pula sayang nyawa kan tak pula saat malam yang berbulan datang lihat kepulangan sapana kepulan narak masa yang dapat teratur การรัฐประหารเกิดขึ้นไม่กี่เดือนหลังการเลือกตั้งทั่วไปจบลงโดยกองทัพอ้างว่ามีการโกงเลือกตั้งแต่สาเหตุที่แท้จริงน่าจะเป็นเพราะการชนะเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ของพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD และมีแนวทางชัดเจนที่จะแก้รัฐธรรมนูญลดอำนาจการเมืองของทหารผลสืบเนื่องของการรัฐประหารนั้นตามมาด้วยการจับกุมผู้แทนราษฎรนักการเมืองและการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินมินอองหลายผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมียนมาคือผู้นำปฏิบัติการครั้งนี้และแน่นอนว่าเมื่อมีการรัฐประหารหลังการเลือกตั้งแลนด์สไลด์ระดับนี้สิ่งที่ตามมาก็คือการลุกฮือครั้งใหญ่ของประชาชนเริ่มตั้งแต่การชุมนุมตามเมืองต่างๆตีหม้อประท้วงทำเพลงแรปบอยคอตธุรกิจของทหารนัดหยุดงานไม่จ่ายค่าไฟไม่ใช้หนี้รัฐแสดงสัญลักษณ์ในโลกออนไลน์การต่อสู้โดยไม่ใช้ความรุนแรงนี้เป็นกระแสหนึ่งของความเคลื่อนไหวที่เรียกว่า Civil Disobedience Movement หรือ CDM แต่เมื่อการปราบปรามสังหารจากฝั่งทหารมีแต่จะรุนแรงขึ้นทำให้ผู้คนหลายแสนต้องพลัดถิ่นจำนวนไม่น้อยเลือกเข้าร่วมกับกองกำลังชาติพันธุ์จับอาวุธสู้กับรัฐบาลทหารผู้นำกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA ถึงกับบอกว่าเวลานี้คนหันมาสนับสนุนกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธมากขึ้นกว่าแต่ก่อนมากแล้วทำไมทหารที่ไล่ยิงคนกลางเมืองสังหารประชาชนโจ่งแจ้งแบบนี้แถมยังรบพุ่งกับกลุ่มชาติพันธุ์มาหลายสิบปีถึงยังคงอยู่ในอำนาจได้เมียนมาปลดแอกเอกราชในช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2หนึ่งในบุคคลสำคัญของขบวนการปลดแอกเอกราชเมียนมาคือนายพลอองซานนักปฏิวัติที่ประชาชนยกย่องให้เป็นบิดาของเมียนมาสมัยใหม่และมีอิทธิพลต่อคนเมียนมามาจนถึงปัจจุบันอองซานมีบทบาทนำเป็นตัวแทนชาวพม่าในการเจรจาต่อรองประสานงานกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆจนเป็นที่ยอมรับรูปธรรมที่ชัดเจนของความพยายามรวมชาติครั้งนั้นปรากฏออกมาในข้อตกลงปางหลวงข้อตกลงในการตั้งสหภาพพม่าร่วมกับไทยใหญ่ฉินและกฉินหลังได้รับเอกราชจากอังกฤษอองซานประสบความสำเร็จในการต่อรองกับอังกฤษเพื่อเรียกร้องเอกราชหลังสงครามโลกครั้งที่2และนำการสร้างชาติใหม่ในนาม AFPFL หรือขบวนการสันนิบาตต่อต้านฟาสซิสต์แห่งชาติจนต่อมาพัฒนาไปเป็นพรรคการเมืองสำคัญของประเทศแต่ก่อนหน้าจะได้รับเอกราชเพียงไม่กี่เดือนกลุ่มการเมืองของอองซานก็ถูกลอบสังหารหมู่ทำให้สถานะของข้อตกลงปางหลวงสั่นคลอนส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อภูมิทัศน์ทางการเมืองของเมียนมามาจนถึงปัจจุบันแต่ทีนี้ในแง่ของหลักการพื้นฐานสัญญาปางหลงมันมีการบรรจุแนวคิดที่สัมพันธ์กับเรื่องสหพันธรัฐนิยมอยู่พอสมควรเลยทีเดียวอองซานเป็นคนทำตรงนี้ให้มันชัดเจนแนวทาง accommodation ก็คือการประนีประนอมระหว่างชนชาติพม่าแท้กับเขต frontier area นะครับหรืออาณาบริเวณชายแดนภูเขาเนี่ยมันสามารถประกอบร่างขึ้นมาเป็นประเทศพม่าเนี่ยนะครับก็ด้วยการเจรจาผ่อนปรนนะครับของนายพลอองซานแล้วก็ทำให้ชนะใจผู้นำชนชาติพันธุ์บางกลุ่มนะครับจนกระทั่งนำดินแดนและประชากรมารวมกันจนมาเป็นรัฐพม่าที่มีร่างกายภูมิศาสตร์ค่อนข้างใหญ่โตนะครับในจนถึงทุกวันนี้นะครับถึงอย่างนั้นรัฐบาลในรุ่งอรุณใหม่ที่นำโดยอูนุก็พัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าทั้งในด้านการเมืองเศรษฐกิจและวัฒนธรรมตลอดทศวรรษ 1950
เมียนมาเป็นประเทศแถวหน้าที่มีผู้นำระดับโลกเดินทางมาเยี่ยมเยียนเสมอนักดนตรีชื่อดังมาเปิดคอนเสิร์ตในย่างกุ้งเลขาธิการสหประชาชาติชาวเอเชียคนแรกก็มาจากเมียนมามีแผนพัฒนาเศรษฐกิจที่ชัดเจนมีโครงการสร้างรัฐสวัสดิการและการโอนกิจการเอกชนมาเป็นของรัฐแต่ในปี 1958 พรรคสันนิบาตเสรีภาพประชาชนต่อต้านฟาสซิสต์ประสบความล้มเหลวในการฟื้นฟูเศรษฐกิจพรรคเกิดข้อขัดแย้งกับกลุ่มโปรคอมมิวนิสต์และยังขัดแย้งกับทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศเพราะกองทัพไม่ยอมให้รัฐบาลอูนุปฏิบัติตามข้อตกลงปางหลวงที่ว่าเมื่อครบ 10 ปีให้หลังกลุ่มชาติพันธุ์มีสิทธิ์แยกตัวเป็นอิสระกลับกันรัฐบาลกลับยิ่งเชิดชูความเป็นเชื้อชาติพม่าและความเป็นปึกแผ่นเดียวกันมากกว่าให้สิทธิ์ในการปกครองตนเองแก่กลุ่มชาติพันธุ์เมื่อมีความไม่พอใจทั่วทุกหัวระแหงอูนุจึงเชิญนายพลเนวินผู้บัญชาการทหารเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลการจับกุมผู้นำกลุ่มต่อต้านต่างๆทำให้สถานการณ์สงบลงและเกิดการเลือกตั้งในปี 1960 รัฐบาลของอูนุชนะเลือกตั้งแต่เสถียรภาพก็อยู่ได้ไม่นานสุดท้ายนายพลเนวินทำรัฐประหารและปราบปรามผู้เห็นต่างในประเทศและนี่คือจุดเริ่มต้นของระบอบทหารในเมียนมาไอเดียเกี่ยวกับประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญและการจัดการความขัดแย้งถูกแทนที่ด้วยวิธีคิดแบบเอกภาพนิยมอำนาจนิยมและทหารนิยมรัฐบาลพลเรือนไม่มีกำลังวังชาก็ต้องพึ่งกองทัพนะครับในการเข้าไปต่อสู้กับกองกำลังหลากสีต่างๆเพื่อจัดระเบียบรัฐเมื่อมีการพัฒนาประชาธิปไตยแต่ประเทศชาติยังมีสถานการณ์การสู้รบมันก็เป็นการเปิดช่องเปิดโอกาสให้กองทัพพม่าเนี่ยฝังตัวขยายอิทธิพลแล้วกองทัพก็ถือตัวเองว่าจุดกำเนิดของกองทัพพม่าเนี่ยมันเกิดก่อนที่พม่าจะเป็นรัฐเอกราชซะอีกเพราะฉะนั้นกองทัพตัวเองว่าเป็นกระดูกสันหลังในกระบวนการสร้างรัฐนะครับแล้วสร้างรัฐผ่านสงครามด้วยแล้วกองทัพก็เริ่มจะกล่าวอ้างเหมือนกันว่าสำหรับประเทศนี้ระบอบประชาธิปไตยอาจจะไม่น่าจะเหมาะในการแอดเดรสสถานการณ์สงครามกลางเมืองไอเดียแบบนี้ขัดกับแนวคิดเรื่องการสร้างสหพันธรัฐเมียนมาที่รวมผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ไว้แต่มีอำนาจปกครองตนเองนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้บรรดาชาติพันธุ์หลายกลุ่มจับอาวุธขึ้นสู้รบกับกองทัพพม่ามาจนถึงวันนี้ด้วยวิธีคิดดังกล่าวทำให้นายพลเนวินดำรงอยู่ในฐานะผู้นำประเทศยาวนานถึง26ปีเปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นเผด็จการแบบพรรคเดียวและฉุดรั้งประเทศจากความหวังและความก้าวหน้าไปสู่การเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกตัดขาดตัวเองจากเศรษฐกิจภายนอกฉีกรัฐธรรมนูญปี 1947 ทิ้งโดยมีอำนาจการตัดสินใจสูงสุดอยู่ที่นายพลเนวินเพียงคนเดียวในปี 1988 เกิดการลุกฮือของประชาชนครั้งใหญ่นำโดยขบวนการนักศึกษานับเป็นเหตุการณ์ประท้วงต่อต้านเผด็จการครั้งสำคัญที่สุดของประวัติศาสตร์เมียนมาผู้คนนับล้านลงถนนเพื่อประท้วงการปกครองที่ล้มเหลวของรัฐบาลทหารเรารู้จักเหตุการณ์นี้ในชื่อ 8888 Uprising ช่วงเวลาวิกฤตนี้เององซานซูจีก็ปรากฏตัวขึ้นในฐานะสัญลักษณ์ของชาติองซานซูจีคือลูกสาวคนสุดท้องของนายพลองซานเธอเริ่มชีวิตการเมืองในปี 1985 เมื่อเธอกลับมาตั้งพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยแต่การประท้วงครั้งใหญ่ก็จบลงด้วยการนองเลือดประเมินกันว่ามีประชาชนเสียชีวิตและสูญหายไปในเหตุการณ์ปราบปรามนี้กว่า10,000 คนစစ်တပ်ဆိုတာပြည့်ရင်မှန်အောင်ပြည့်တယ်မောဘောထောင်ပြီး6ထပ်မပါဘူးแม้นายพลเนวินจะลงจากตำแหน่งทางการเมืองแต่กองทัพก็ทำรัฐประหารและปกครองประเทศด้วยระบอบทหารอีกยุคองซานซูจีถูกกักบริเวณในบ้านนับตั้งแต่นั้นเป็นเวลากว่า 20 ปีแม้จะนับว่าเป็นการลุกฮือที่จบลงด้วยความพ่ายแพ้แต่นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่กระตุ้นจิตสำนึกทางการเมืองให้กับผู้คนเมียนมาและการรวมศูนย์ของกองทัพเช่นนี้ก็ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ยังคงเดินหน้าจับอาวุธต่อสู้กับกองทัพต่อไปเมียนมายังคงอยู่ใต้การปกครองของทหารมาอีกยาวนานตั้งแต่ปี 1988 แม้จะมีการเลือกตั้งอยู่เรื่อยๆและพรรค NLD ก็ชนะเลือกตั้งทุกครั้งแต่กว่าจะมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยไม่มีความเกี่ยวข้องกับคณะทหารเลยก็ต้องรอถึงปี 2016 แต่การชนะในการเลือกตั้งนี้ก็ยังเป็นปัญหาเพราะมันอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2008เมียนมามีรัฐธรรมนูญหลังได้รับเอกราชแล้วเพียง3ฉบับคือฉบับปี 1947 ประกาศใช้ก่อนได้รับเอกราชไม่กี่เดือน
ฉบับปี 1974 หลังในพลเนวินเปลี่ยนประเทศเป็นระบอบเผด็จการทหาร และฉบับปี 2008 ที่รัฐบาลทหารลักไก่ทำประชามติรับรองรัฐธรรมนูญท่ามกลางความโกลาหลจากพายุนากิสที่ถล่มประเทศกองทัพอ้างว่ามีประชาชนเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญกว่า 93.82%แต่รัฐธรรมนูญ 2008 ของเมียนมามีลักษณะคล้ายกับรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดของไทยคือมีการออกแบบกฎหมายโดยเนติบริกรเพื่อคงอำนาจของกองทัพไว้ในระบบการเมืองใหม่ข้อวิจารณ์ถึงความไม่เป็นประชาธิปไตยในการออกแบบกฎหมาย 3 ประเด็นใหญ่ที่เป็นปัญหาก็คือ 1. การกันโควต้า 25% ของที่นั่งในสภาให้กองทัพโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการเลือกตั้ง 2. การกำหนดให้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมและกระทรวงกิจการชายแดนเป็นคนของกองทัพเท่านั้น 3. ห้ามไม่ให้ผู้ใดที่มีคู่สมรสหรือบุตรเป็นชาวต่างชาติลงสมัครประธานาธิบดีได้ในข้อ 3 นี้ชัดเจนว่าออกแบบมาเพื่อกีดกันพรรค NLD และองซานซูจีไม่ให้มีอำนาจทางการเมืองแม้การเลือกตั้งในปี 2010 จะมีลักษณะกึ่งประชาธิปไตยและพรรค NLD ก็บอยคอตการเลือกตั้งทำให้พรรคจำแรงของทหารชนะเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์แต่เมียนมาในสมัยรัฐบาลเต็งเส็งชายผู้ปฏิรูปให้ประเทศมีพัฒนาการทางเศรษฐกิจมากขึ้นมีการเปิดประเทศผ่อนคลายข้อจำกัดมากมายพัฒนาเศรษฐกิจกลับมาอีกครั้งกองทัพปล่อยตัวองซานซูจีจากการจองจำผมคิดว่ามันเป็นแรงระเบิดของความอัดอั้นใต้เงาเผด็จการมากกว่าครึ่งศตวรรษพอดีกลายเป็นว่ามันต้องเร่งเร้าให้มีการเปิดประเทศหรือคนพม่ามีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับในการเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองแม้ว่ามันจะไม่ใช่ประชาธิปไตยเต็มใบมันจะเป็นไฮบริดเป็นเผด็จการผสมประชาธิปไตยใช่ไหมครับแต่ว่ามันดีกว่าสมัยสล็อก SPDC นานาชาติก็เข้าไปลงทุนในพม่าเยอะมากเพราะว่ามันอั้นมานานแล้วพอมันเปิดปุ๊บเนี่ยต่างประเทศก็รีบเข้าไปธุรกิจ SME หรือแรงต่างเนี่ยคนพม่าก็มาเป็นผู้ประกอบการหรือรับความช่วยเหลือลงทุนนะครับจากนักลงทุนต่างชาติเยอะเลยผมคิดว่ามันเป็นการอัดอั้นในประวัติศาสตร์หลายสิบปีแล้วมันมาระเบิดพอดีในยุคของประธานาธิบดีเต็งเส็งในการเลือกตั้งปี 2015 พรรค NLD ก็ชนะเลือกตั้งตามคาดแม้องซานซูจีจะไม่สามารถดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีได้แต่ก็มีการแต่งตั้งตำแหน่งชื่อว่าที่ปรึกษาแห่งรัฐเพื่อให้เธอทำหน้าที่บริหารประเทศในช่วงเวลา10 กว่าปีมานี้เมียนมากลับมามีความก้าวหน้าและโอกาสทางเศรษฐกิจอีกครั้งแล้วก็เป็นช่วงเวลา10 ปีนี้ที่เกิดความคืบหน้าในการพยายามปรองดองและพูดคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์มีการจัดประชุมปางหลวงแห่งศตวรรษที่ 21 แม้จะยังไม่มีความคืบหน้าในการสร้างสหพันธรัฐมากเท่าที่ควรแต่ก็มีการลงนามในสัญญาสงบศึกระหว่างกองทัพและกลุ่มชาติพันธุ์ทั่วประเทศในปี 2015ถึงแม้พรรค NLD ไม่เคยประกาศว่าจะลดอำนาจทหารหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ก็เป็นที่รู้กันในหมู่ประชาชนว่านี่คือปณิธานที่หาญมุ่งชัยชนะแลนด์สไลด์ในการเลือกตั้งปี 2020 สร้างความหวาดกลัวให้กองทัพว่าอำนาจรวมศูนย์ในการควบคุมประเทศของพวกเขากำลังจะจบลงและนอกเหนือไปจากความพยายามลดอำนาจกองทัพพม่าก็มองว่าพรรค NLD จะปล่อยอำนาจยอมให้มีสหพันธรัฐซึ่งขัดแย้งกับวิธีคิดในการปกครองประเทศของกองทัพพม่าอย่างรุนแรงการรัฐประหารจึงอาจมีแรงจูงใจมาจากการปกป้องอำนาจรวมศูนย์ของกองทัพทั้งจากรัฐบาลพลเรือนและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆด้วยการรัฐประหารในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2021 ทำลายทั้งความหวังในการสร้างประชาธิปไตยของประชาชนและทำลายสัญญาหยุดยิงระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์กับกองทัพไปด้วยการกวาดล้างปราบปรามประชาชนอย่างรุนแรงหลังรัฐประหารยิ่งเหมือนไฟลามทุ่งโซเชียลมีเดียทำให้ผู้คนเท่าทันสถานการณ์และประจักษ์เห็นความรุนแรงของกองทัพได้เร็วและชัดเจนกว่ายุค 8888 มากในเวลาปีกว่าๆหลังรัฐประหารการต่อสู้จึงยกระดับจากการประท้วงที่ปราศจากความรุนแรงไปสู่สงครามกลางเมืองพรรค NLD ถูกยุบบุคลากรในพรรคก่อตั้งรัฐบาลคู่ขนานขึ้นชื่อรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือเรียกสั้นๆว่า NUG ดำเนินการเรียกร้องประชาธิปไตยประสานงานระหว่างประเทศและจัดตั้งกลุ่มติดอาวุธต่อสู้กับกองทัพไปพร้อมๆกันกลุ่มชาติพันธุ์เองก็ประกาศสงครามเต็มรูปแบบกับกองทัพความรุนแรงและการปะทะกันเกิดขึ้นทั่วประเทศคนเมืองรุ่นใหม่ลุกขึ้นจับอาวุธต่อสู้กับทหารในช่วงเวลานี้เองที่เครือข่ายนักธุรกิจจีนเทาซึ่งพัฒนามาจากผู้จัดทัวร์คาสิโนในปอยเปตเริ่มสร้างแก๊ง call center เว็บพนันออนไลน์รวมถึงการค้ามนุษย์โดยฉวยโอกาสที่มีสงครามเข้าไปจับจองพื้นที่ในเมืองริมชายแดนต่างๆที่มีข้อพิพาทสงครามในพื้นที่ของประเทศเมียนมาเช่นไทย
ลาว และจีนเมืองอย่างเมียวดี ชเวโกโกเล้าไก่ และท่าขี้เหล็กอยู่ในพื้นที่ที่มีการสู้รบกันระหว่างกองทัพพม่าและกองกำลังชาติพันธุ์อยู่ห่างไกลกับศูนย์กลางอำนาจอย่างเนปิดอร์กับกรุงเทพนี่จึงตอบคำถามว่าทำไมแก๊ง call center ถึงระบาดหนักและทางการไม่สามารถทลายเครือข่ายเหล่านี้ได้อีกทั้งเม็ดเงินมหาศาลที่ไหลเวียนในเครือข่ายธุรกิจมืดพวกนี้ก็ทำให้ต่อรองกับทั้งกลุ่มชาติพันธุ์และกองทัพพม่าได้ง่ายขึ้นการรบที่ยืดเยื้อยาวนานและความเกลียดชังของประชาชนต่อทหารนับวันมีแต่จะทำให้กองทัพพม่าอ่อนกำลังลงกองทัพไม่สามารถเกณฑ์คนเข้ากองทัพเพิ่มได้ทหารที่ประจำการก็หมดใจบางส่วนหนีทหารยกธงขาวยอมแพ้หรือหลบหนีทัพจุดเปลี่ยนของสงครามเกิดขึ้นในปฏิบัติการ 1027 ที่เริ่มต้นในวันที่ 27 ตุลาคม 2023 เป็นปฏิบัติการเข้ายึดฐานที่มั่นของกองทัพพม่าโดยกลุ่มพันธมิตร3พระราดรภาคซึ่งเป็นการรวมตัวของกองทัพโกกังกองทัพชนชาติตะอ้างและกองทัพอารากันรวมกำลังการบุกฐานที่มั่นของกองทัพพม่ารอบเมืองเล้าไก่ซึ่งเป็นเมืองหลักของเขตปกครองตนเองโกกังในรัชฉานและประสบความสำเร็จในการยึดพื้นที่คืนโดยอ้างเหตุผลที่แปลกแต่จริงมาด้วยก็คือต้องการแก้ไขปัญหา call center และการค้ามนุษย์ชัยชนะของปฏิบัติการ 1027 เหนือกองทัพพม่าทำให้กองกำลังติดอาวุธต่อต้านรัฐบาลทหารในเขตอื่นๆฮึกเหิมลุกขึ้นปะทะกับกองทัพพม่าทั้งประเทศผลกระทบหลังจากเหตุการณ์นี้ทำให้กองทัพพม่าเพลียงพล้ำสูญเสียฐานที่มั่นและด่านตรวจในพื้นที่ปะทะหลายแห่งนักวิเคราะห์บางส่วนกล่าวว่าเวลานี้กองทัพพม่ามีขนาดกองทัพและพื้นที่ยึดครองลดลงอย่างมีนัยสำคัญแต่นักวิชาการอีกส่วนก็มองว่าปฏิบัติการ 1027 ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าการทวงคืนพื้นที่ปกครองของตัวเองกองกำลังชาติพันธุ์จำนวนมากไม่ได้มีจุดประสงค์และศักยภาพมากพอจะทำลายรัฐบาลทหารพม่าแต่จะอย่างไรก็ตามสงครามที่ปะทุขึ้นทั่วประเทศพร้อมกันตอนนี้ทำให้ประชาชนอีกนับแสนนับล้านต้องเผชิญภัยสงครามและการพลัดถิ่นในสถานการณ์ที่ยังไม่เห็นทีท่าว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดเช่นนี้ยิ่งนานวันมีแต่จะทำให้ความเสียหายยืดเยื้อยาวนานมากขึ้นวิธีหนึ่งที่จะหยุดความสูญเสียเช่นนี้ได้คือการเริ่มต้นกระบวนการพูดคุยเพื่อสร้างสันติภาพและสร้างข้อตกลงสงบศึกให้เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพในสถานการณ์นี้ประเทศไหนล่ะที่จะมีพื้นที่ชายแดนร่วมกับเมียนมามากที่สุดไทยเองก็เป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากผู้ลี้ภัยสงครามมหาศาลคนในประเทศได้รับความเดือดร้อนจากขบวนการ call center ไม่น้อยไปกว่าจีนมีรัฐบาลที่น่าจะมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยมากพอจะเข้ามามีบทบาทนำในการสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในเมียนมาได้สำเร็จไม่มีประเทศไหนเหมาะสมไปมากกว่าประเทศไทยนอกเหนือจากการเป็นระเบียงมนุษยธรรมหรือ Humanitarian Corridor แล้วประเทศไทยมีโอกาสและศักยภาพเพียงพอที่จะเป็นตัวกลางในการหาทางออกให้กับสงครามนี้ทั้งในทางการเมืองภูมิศาสตร์และความชอบธรรมแต่ความพร้อมทั้งหมดนี้จะไม่มีประโยชน์เลยหากรัฐบาลยังไม่รุกคืบในการร่วมกับอาเซียนเปิดโต๊ะเจรจาพูดคุยกับทุกฝ่ายรวมไปถึงองค์คาพยพต่างๆในฝั่งไทยเองอาณาบริเวณชายแดนโดยเฉพาะที่ติดกับประเทศไทยเนี่ยโครงสร้างอำนาจมันก็เปลี่ยนไปพอสมควรอำนาจของ SAC ถดถอยลงนะครับอำนาจของกลุ่ม PDF KNU KNPP หรือกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆสารพัดกลุ่มเนี่ยเริ่มเรืองอำนาจขึ้นมาแล้วก็รัฐบาล NUG ก็มีอำนาจขึ้นมาในพื้นที่ชายแดนเหล่านั้นด้วยเหมือนกันหากความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและกระบวนการสันติภาพประสบความสำเร็จไม่เพียงแต่จะได้ช่วยเหลือเพื่อนบ้านนับล้านแต่ยังสร้างความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนให้กับประเทศไทยอีกด้วยนี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้ประเทศไทยมีซอฟต์พาวเวอร์ที่เกิดขึ้นได้จริงนั่นคือการทำให้ประชาชนคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติและศักดิ์ศรีในเวทีโลกไปพร้อมๆกันค่ะ